สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแปลงโฉมที่วางเครื่องปริ้นจากสภาพนี้นะคะไปเป็นสภาพนี้แต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยคือปาล์มประกอบเครื่องปริ้นเมื่อคลิปที่ผ่านมาใช่ไหมคะแล้วเพิ่นว่าโต๊ะที่ปาล์มมีเนี่ยมันไม่ได้กว้างถึงขนาดนี้ที่สามารถวางเครื่องปริ้นกับ AMS ไว้ด้วยกันโต๊ะที่เรามีเนี่ยมันเป็นขนาดแบบจัตุรัสสี่เหลี่ยมจัตุรัสธรรมดาเลยทีนี้ก็เลยจะ modify ตัว AMS ไปไว้ข้างบนนะคะที่เป็นท็อปเมาส์ของ Bamboo Lab ในเว็บมีให้โหลดก็จะเอามาตรงนี้ซึ่งปาล์มปริ้นแล้วนะคะแล้วก็ได้ตู้เก็บไอตัวเครื่องปริ้นนะคะเพราะว่าตอนปริ้นเนี่ยมันจะมีพวกสารระเหยมันพลาสติกมันหลอมละลายใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบกลิ่นมันก็จะฟุ้งอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไปซื้อตู้มาที่มันมีท่อระบายอากาศนะคะนั่นแหละค่ะคือก็เลยจะมาประกอบตู้แล้วก็ modify เจ้าเครื่องปริ้นกันค่ะคือจะบอกว่าเมื่อ2 วันก่อนปั๊มเช็คราคาคือราคาเซตที่ปั๊มซื้อปัจจุบันเนี้ยคือมันลดลงประมาณ70 เหรียญแต่ว่าเซตที่เป็นตู้ปิด P1S รุ่นนั้นลด200 เหรียญคือราคาเท่ากันกับที่ปั๊มซื้อเลยคือถ้าปั๊มซื้อช้ากว่านี้2 อาทิตย์ปั๊มก็คงได้เจ้าตู้นั้นแล้วแหละคือจะไม่ต้องมาแบบซื้อของเพิ่มเพื่อมาเก็บเสียงแล้วก็เก็บกลิ่นนะคะแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆมันซื้อมาแล้วโอเคไม่บ่นมากละไปประกอบกันค่ะอันนี้คือตู้ที่สั่งมานะคะก็คือเป็นตู้แบบตู้ใสแล้วก็มีคู่มือการประกอบแบบฮาร์ดแวร์ก็มีให้เนี่ยสภาพมันจะเป็นประมาณเนี้ยคือมันค่อนข้างจะเป็นตู้ปิดนะคะแล้วก็มีท่อระบายอากาศแล้วก็มีปลั๊กไฟด้วยมีที่แสดงความชื้นแล้วก็อุณหภูมิด้วยเยี่ยมไปเลยอันนี้คือเป็นพลาสติกแบบพลาสติกใสนะคะไม่ใช่กระจกนะดูกันว่าในคู่มืออุ๊ย มาดูกันว่าในคู่มืออันนี้เนี่ยให้ประกอบอะไรมาดูลำดับการประกอบโอเคทีนี้มาดูน็อตเยอะมากแบบหลายเบอร์ก็ต้องมาดูว่าน็อตที่เขาใช้เนี่ยอันนี้คือเบอร์5 D แล้วก็ H ใช่ไหมโอเคเจอละเบอร์5โฟมกันรอยนิดนึงขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะทำตามคู่มือไปเลยว่าอะไรใส่ลำดับก่อนหน้าหลังใช้น็อตเบอร์อะไรนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยปามก็ตั้งใจทำมากเพราะว่าถ้าใส่ผิดไปแล้วเนี่ยมันต้องแกะออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปอีกทีค่ะเสร็จแล้วนะคะก็จะใส่บริเวณฐานที่เป็นส่วนควบคุมค่ะปาไม่รู้ว่าเรียกว่าส่วนอะไรนะคะแต่ว่ามันติดอยู่ข้างบนตู้จากนั้นก็ประกอบตัวฝาตู้ข้างหลังค่ะอันนี้จะเป็นไม้อัดที่บางมากต้องค่อยๆสไลด์ไปค่ะส่วนตรงนี้ก็คือปิดฝาตู้ด้านข้างค่ะแล้วก็ขันสกรูน็อตต่างๆให้เรียบร้อยค่ะเวลาติดพัดลมนะคะนี่คือเหมือนพัดลม PC เลย
ทีนี้เราก็ประกอบตู้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่ามันไม่ได้เสร็จแค่นี้เลยสิคะมันยังมีการใส่ปลั๊กไฟแล้วก็เดินสายไฟในตู้เลยค่ะซึ่งในชุดนี้เนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์ให้หมดเลยเราก็แค่ทำตามขั้นตอนที่คู่มือการประกอบแนะนำค่ะปาล์มก็ต้องติดตั้งปลั๊กไฟแล้วก็เสียบสายไฟพัดลมด้วยค่ะทีนี้เราก็ติดตั้งสายไฟภายในตู้แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าข้างนอกตู้เนี่ยยังไม่เสร็จดีค่ะตรงนี้ก็จะมีบานประตูให้2อันค่ะก็ทำการขันน็อตให้เรียบร้อยแล้วก็มีแม่เหล็กที่ติดอยู่ข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องทำการจัดระเบียบสายไฟที่อยู่ในตู้ด้วยค่ะจัดการเรื่องสายไฟในตู้เสร็จแล้วนะคะก็มาต่อท่อระบายอากาศออกจากตู้ค่ะเหลืออีกหนึ่งภารกิจนะคะยังไม่เสร็จเพราะว่าปาล์มประกอบได้แค่ตู้เองนะคะยังไม่ได้ประกอบตัวท็อปเมาส์เข้ากับ Bamboo Lab ทีนี้ก็เลยจะพาทุกคนมาดูวิธีการประกอบนี่คืออันเนี้ยเขาก็จะมีไกด์ให้ดูนะคะตั้งแต่อัปเดตล่าสุดคือเดือนเมษาปีที่แล้วเนาะก็คือปาล์มปริ้นตัวนี้แหละก็คือใช้อันนี้อันนึงนะต่อเข้ากับตรงนี้ก่อนซึ่งเขาก็มีติวตอเรียลให้ดูนะคะสามารถไปดูกันได้นะคะเดี๋ยวปาล์มแปะลิงก์ไว้ให้ที่ description นะคะอันนี้คือของที่ปริ้นมาทั้งหมดซึ่งปาล์มก็ปริ้นแล้วนะซึ่งในไฟล์ที่ปาล์มปริ้นนะคะมีในเว็บ Official ของ Bamboo Lab จะเรียกว่า Top Mouse นะคะซึ่งอันนี้จะมี2เพลทด้วยกันปริ้นประมาณเพลทละ7ชั่วโมงก็เดี๋ยวปาล์มแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะคะถ้าหากใครอยากเข้าไปดูพอเราปริ้นเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาตัวซัพพอร์ตที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ยออกให้หมดนะคะก็จะมีบางส่วนที่มันต้องใช้แรงอย่างหรือว่าใช้ครีมดึงออกนะคะแล้วก็มาประกอบกันเลยค่ะอันนี้ใช้น็อตตัวนี้นะคะในคู่มือบอกว่าBT3 12 4ตัวนะข้างละ4ตัวซึ่งอันเนี้ยมันมีอยู่8นะคะรวมกับอันที่ปาล์มถืออะเดี๋ยวต้องเอาน็อตตรงนี้ออกด้วยโอเคในนี้คือหลังจากนั้นนะคะเราก็ต้องมาขันน็อตนะคะซึ่งน็อตเนี่ยก็จะใช้ตัวที่เราขันออกมาจากตัวที่ตั้ง AMS Light นั่นแหละค่ะใส่ไปทั้งหมดหน้า2ข้างหลังอีก2จากนั้นเราก็ต้องมาใส่เส้นท่อฟิลาเมนต์ค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยในคู่มือการติดตั้งใน Official Bamboo Lab เนี่ยก็มีบอกอยู่แล้วค่ะว่าเส้นไหนเสียบอะไรบ้างนะคะ หลังจากที่เราย้ายเครื่องเข้าไปตั้งในตู้คาบิเนตแล้วนะคะมันก็จะต้องทำการคาลิเบรตอีกรอบนึงเพราะว่าพื้นที่แล้วก็ระนาบมันเปลี่ยนไปนะคะทีนี้ทุกคนจะสังเกตว่าตัวประตูเนี่ยมันเปิดเองค่ะเนื่องจากตอนที่มันคาลิเบรตเนี่ยมันจะต้องวัดเบสเลเวลลิ่งทั้งระนาบของแผ่นที่พิมพ์ใช่ไหมคะแต่ว่าไอตัวเครื่องเนี่ยปาล์มไม่ได้ขยับเข้าไปข้างในสุดมันก็ดันประตูแล้วก็เปิดเองค่ะตอนแรกก็ตกใจว่าพื้นที่มันจะพอไหมนะคะแ
แต่สุดท้ายก็ต้องดันตัวเครื่องพิมพ์เนี่ยไปจนสุดเลยค่ะแล้วมันก็จะพอดีกันแบบเหลือที่ว่างประมาณ2มิลลิเมตรประมาณนี้เลยค่ะก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการติดตั้งตู้แล้วก็ติดตั้งท็อปเมาส์สำหรับเครื่องพิมพ์ Bambu Lab A1 ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ